ณท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นบ้านของลุงออสบ้านที่ใครๆต่างก็ลือกันว่าเจ้าของบ้านดุยิ่งกว่าเสือแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วแต่สำหรับกล้าเด็กชายวัย9 ขวบรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวขาวจั๊วะความอยากรู้อยากเห็นของเด็กมันช่างน่ารักจริงๆกล้าพยายามพาพุงพลุยๆของตัวเองปีนข้ามรั้วไม้เตี้ยๆอย่างทุลักทุเลเหงื่อเต็มหน้าผากเขาหอบแฮกๆจนแก้มแดงแต่ดวงตายังจ้องมองเข้าไปในเขตบ้านที่เงียบสงบแล้วเขาก็ต้องตาโตเมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตสีชมพูนอนเหยียดขาอย่างสบายใจเฉบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในบริเวณบ้านโหตัวจริงน่ารักกว่าที่คิดแฮะกล้าพึมพำพลังค่อยๆย่องเข้าไปรองเท้าผ้าใบเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบเบาๆเจ้าหมูโชคดีขยับหูเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้ามันลืมตาขึ้นมองเด็กอ้วนๆคนหนึ่งแทนที่จะตื่นกลัวหรือวิ่งหนีมันกลับลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจแล้วเดินต้วมเตี้ยมเข้ามาหาใช้จมูกชื้นๆดุลที่ขาอวบๆของกล้าอย่างเป็นมิตรก่อนจะแลบลิ้นสักๆเลียที่มือของเขาจักรจี้อย่าเลียสิเจ้าหมูกล้าหัวเราะคิกคักเฮ้ยไอ้หนูเข้ามาทำอะไรในบ้านข้าเสียงตวาดดังลั่นกล้าสะดุ้งโหยงขาสั่นพับๆเมื่อเห็นชายแก่หน้าดุถือไม้กวาดทางมะพร้าวยืนทำมึนอยู่ที่บันไดบ้านผมแค่ปากคอสั่นพูดไม่เป็นภาษาแต่ก่อนที่ลุงออสจะทันได้ลงมาจัดการเด็กดื้อเจ้าโชคดีก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมันวิ่งปูแรงไปขวางหน้าลุงออสไว้ส่งเสียงอูดดังลั่นแล้วเอาหัวถูไถขาแกงกเงินเหมือนจะอ้อนวอนสายตาของมันมองลุงสลับกับเด็กอ้วนที่ยืนตัวสั่นเหมือนจะบอกว่าอย่าดุเขาเลยนะเขาเป็นเพื่อนหนูลุงออสชะงักมองเจ้าหมูที่พยายามปกป้องเด็กคนนี้แล้วเงยหน้ามองเด็กชายตัวขาวที่ยืนน้ำตาคลอเบ้าความโกรธเกรี้ยวในใจแกค่อยๆ คลายลงเมื่อเห็นความไร้เดียงสาของทั้งคู่รู้แล้วนะไอ้โชคดีข้าไม่ทำอะไรเพื่อนเองหรอกเอ้ายืนบื้ออยู่ทำไมล่ะเจ้าอ้วนเข้ามานั่งสิเดี๋ยวก็เป็นลมแดดพอดีเย็นวันนั้นภาพที่แปลกตาที่สุดในหมู่บ้านก็เกิดขึ้นเด็กอ้วนผิวเขานั่งกินกล้วยแก้มตุยอยู่ข้างๆหมูโดยมีชายแก่หน้าดุนั่งผัดวีอยู่ใกล้ๆและนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพต่างวัยที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของลุงออสไปอีกตลอดกาลข่าวเรื่องลุงออสมีเด็กอ้วนขาวจั๊วะมาวิ่งเล่นที่บ้านแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วแต่ภาพที่ชินตาที่สุดคงหนีไม่พ้นภาพที่กล้ากำลังพยายามช่วยลุงออสพรวนดินอย่างทุลักทุเลโอ๊ยเบาๆสิเจ้าอ้วนขุดแบบนั้นรากผักข้าขาดหมดพอดีลุงออสบ่นเสียงหน้าเอ็นดูแต่มือก็หยิบผ้าขาวม้ามาเช็ดเหงื่อให้เด็กชายกล้ายิ้มแย่ๆก็ดินมันแข็งเนี่ยครับลุงเจ้าโชคดีที่นอนเฝ้าอยู่ไม่ไกลลุกขึ้นเดินมาที่แปลงผักมันใช้จมูกดุนดินเบาๆจนร่วนซุยอย่างง่ายดายก่อนจะเงยหน้ามองกล้าแล้วส่งเสียงอุ๊ดเหมือนจะเยาะเย้ยว่าดูนี่สิทำแบบนี้ตั้งหากฮ่าโหลุงดูสิเจ้าโชคดีมันเก่งกว่าผมไม่ก็กล้าหัวเราะพลางเอามือลูบหัวเจ้าหมูอย่างเอ็นดูเสียงหัวเราะของทั้ง3ชีวิตดังลอดรั้วออกไปสร้างรอยยิ้มให้คนผ่านไปมาแต่ไม่ใช่ทุกคนจะยินดีกับภาพนี้ที่รั้วสังกะสีผุข้างบ้านในเข้มเพื่อนบ้านขี้อิจฉากำลังแอบมองลอดช่องโหว่ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเขามองเห็นลุงออสที่มีความสุขเกินหน้าเกินตาและที่สำคัญเขาเห็นความฉลาดผิดปกติของเจ้าโชคดีหมูว่าไหลวะฟังภาษาคนรู้เรื่องไหนเข้มพึมพำกับตัวเองสายตาจับจ้องไปที่เจ้าโชคดีด้วยความโลภถ้าเอาไปขายพวกเศรษฐีในเมืองที่ชอบของแปลกคงได้ราคาดีกว่าขายเนื้อแน่ๆดีกว่าปล่อยให้มันอยู่กับตะแก่ใกล้ลงแบบนี้
ความคิดชั่วร้ายเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวยิ่งเห็นลุงออสรักเจ้าหมูตัวนี้มากเท่าไหร่ความอยากจะพรากของรักของคนอื่นก็ยิ่งปะทุขึ้นในใจในเข้มมากขึ้นเท่านั้นคอยดูเถอะเดี๋ยวข้าจะทำให้บ้านเองเงียบเหมือนป่าช้าอีกรอบไหนเข้มสแยะยิ้มที่มุมปากก่อนจะหันหลังเดินหายเข้าไปในเงามืดเพื่อวางแผนการบางอย่างทิ้งไว้เพียงสายลมเย็นเยือกที่พัดผ่านรั้วบ้านของลุงออสไปและแล้วคืนฟ้ามืดสนิทไร้แสงจันทร์บรรยากาศรอบบ้านลุงออสเงียบเชียบจนได้ยินเสียงแมลงร้องระงมลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วลุงออสที่วันนี้ทำงานหนักมาทั้งวันแถมยังรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้กินยาแล้วหลับลึกไปตั้งแต่หัวค่ำเสียงกรนเบาๆดังลอดออกมาจากหน้าต่างห้องนอนส่วนเจ้าโชคดีนอนหลับปุ๋ยอยู่ในคอกไม้เล็กๆข้างบ้านที่ลุงเพิ่งต่อเติมให้ใหม่เมื่อวานโดยมีเจ้ากล้ามาช่วยตอกตะปูและตอกนิ้วตัวเองไปหลายทีท่ามกลางความเงียบเงาตะคุ่มคน2 คนค่อยๆย่องเข้ามาทางรั้วหลังบ้านอย่างเงียบเชียบนายเข้มไม่ได้มาคนเดียวเขาเอาลูกสมุนร่างใหญ่อีกคนมาด้วยในมือถือกระสอบป่านใบใหญ่และเชือกเส้นหนาเบาๆสิวะเดี๋ยวตะแก่ตื่นลูกพี่มันจะไม่เห่าเหรอลูกน้องถามเสียงสั่นบ้านนี้ไม่มีหมามีแต่หมูรีบๆจัดการเถอะนะทั้งคู่ย่องเข้าไปที่คอกหมูเจ้าโชคดีที่กำลังหลับฟันหวานถึงกล้วยน้ำว้าสะดุ้งตื่นทันทีเมื่อจมูกไวๆของมันได้กลิ่นสาบๆที่ไม่คุ้นเคยหูของมันตั้งชันมันลุกขึ้นยืนเจ้าโชคดีรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มิตรมันอ้าปากเตรียมจะร้องเรียกเจ้าของอูดจับมันนายเข้มสั่งเสียงเข้มลูกน้องร่างใหญ่พุ่งกระโจนเข้าไปตะครุบตัวมันทันทีแต่เจ้าโชคดีไวกว่าที่คิดสมคำร่ำลือมันเบี่ยงตัวหลบวูบทำให้เจ้าโจรหน้าโง่ล้มคว่ำหน้าขมำดินอูดโชคดีร้องลั่นพยายามวิ่งหนีไปทางบันไดบ้านเพื่อปลุกลุงออสแต่ทว่านายเข้มที่ดักรออยู่แล้วเหวี่ยงกระสอบป่านครอบลงมาที่ตัวมันอย่างแม่นยำพรึบโลกของเจ้าโชคดีมืดดับลงทันทีมันดิ้นสุดแรงเกิดส่งเสียงร้องอู้อี้อยู่ในกระสอบแต่แรงหมูตัวน้อยหรือจะสู้แรงผู้ชาย2 คนนายเข้มรีบมัดปากกระสอบแน่นหนาฤทธิ์เยอะนักนะไปรีบขนขึ้นรถเสียงรถกระบะเก่าๆสตาร์ทเครื่องดังรึมก่อนจะเร่งเครื่องออกไปจากท้ายหมู่บ้านอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงฝุ่นควันที่ลอยฟุ้งและรอยล้อรถที่บดขยี้ลงบนพื้นดินเช้าวันรุ่งขึ้นลุงออสตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนหัวเล็กน้อยแกเดินงัวเงียออกมาเปิดประตูบ้านตามความเคยชินปากก็ตะโกนเรียกไอ้โชคดีตื่นหรือยังเองหิวข้าวหรือยังแต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบคอกไม้เล็กๆว่างเปล่าประตูคอกเปิดอ้าซ่ารอยเท้าคนย่ำเล็กเทะไปทั่วบริเวณและรอยล้อรถที่ลากยาวออกไปลุงออสใจหายวาบมือไม้สั่นแกวิ่งลงไปดูที่คอกเข้าแทบสุดเมื่อเห็นว่าเพื่อนรักของแกไม่อยู่แล้วโชคดีเอ็งอยู่ไหนโชคดีเสียงตะโกนของชายแก่ดังก้องไปทั่วทุ่งแต่คราวนี้ไม่มีเสียงอุดตอบกลับมาอีกแล้วภายในความมืดมิดของกระสอบป่านกลิ่นเหม็นอับและฝุ่นทำให้เจ้าโชคดีแสบจมูกไปหมดร่างกายอ้วนกลมของมันกระเด็นกระดอนมาทุกครั้งที่รถกระบะตกหลุมมันเจ็บมันเวียนหัวและที่สำคัญคือมันกลัวจับใจอูดมันร้องเบาๆแต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นกลบเสียงของมันจนหมดหัวใจดวงน้อยเต้นรัวเหมือนกลองเพลงมันนึกถึงสัมผัสมือหยาบๆของลุงออสที่ลูบหัวนึกถึงเสียงหัวเราะของไอ้หนูกล้าตัวอ้วนภาพเหล่านั้นทำให้มันฮึดสู้มันจะมายอมแพ้ในกระสอบเน่าๆนี่ไม่ได้จู่ๆรถก็เบรกตัวโก่งจนเจ้าโชคดีถลายไปกระแทกกับขอบกระบะรถโอ๊ยปวดฉี่ว่ะแวะข้างทางแป๊บนึงนะลูกพี่เสียงลูกน้องดังขึ้นเร็วๆเข้าเดี๋ยวมีคนมาเห็นเสียงนายเข้มตอบกลับอย่างหงุดหงิดประตูรถเปิดออกตามด้วยเสียงฝีเท้าที่เดินห่างออกไปนี่คือโอกาสเจ้า
จ้าโชคดีรู้โดยสัญชาตญาณว่าเวลาของมันมีไม่มากมันดิ้นพยายามหาทางออกเชือกหนาและเหนียวเจ้าหมูรวบรวมแรงทั้งหมดกัดเข้าที่เชือกปานอย่างจังเชือกเริ่มขาดทีละนิดรสชาติขมฝาดเต็มปากแต่มันไม่หยุดจนกระทั่งปึ๊ดปากกระสอบคล้ายออกเจ้าโชคดีรีบมุดหัวออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางทำให้มันเห็นว่าตอนนี้รถจอดอยู่ในที่เปลี่ยวสองข้างทางมีแต่ป่าหญ้ารกทึบส่วนนายเข้มกับลูกน้องกำลังยืนหันหลังฉี่แสกพุ่มไม้อยู่ไกลออกไปมันตะเกียกตะกายปีนข้ามขอบกระบะรถความสูงสำหรับหมูขาสั้นๆมันช่างน่ากลัวเหมือนหน้าผาแต่มันไม่มีทางเลือกเอาวะมันหลับตาปีแล้วทิ้งตัวลงไปตุบร่างอ้วนกลมกระแทกพื้นดินจุกแอดมันเจ็บจนอยากจะร้องลั่นแต่สมองสั่งว่าห้ามร้องเด็ดขาดมันกัดฟันข่มความเจ็บรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งสุดชีวิตมุดเข้าไปในพงหญ้าสูงข้างทางที่มืดมิดเฮ้ยเสียงอะไรวะนายเข้มตะโกนลั่นหันขวาบกลับมามองที่รถลูกพี่กระสอบมันเปิดไอ้หมูเวนมันหนีไปแล้วไปจับมันเร็วแสงไฟฉายกราดไปทั่วพงหญ้าเสียงรองเท้าบูทกระทืบดินดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆเจ้าโชคดีหมอบตัวลงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้พุงขาวๆของมันเปื้อนดินจนดำกลืนไปกับความมืดมันกลั้นหายใจอยู่นิ่งๆเหมือนก้อนหินเหมือนตอนที่เล่นซ่อนแอบกับกล้าไม่มีผิดแสงไฟฉายกวาดผ่านหัวมันไปนิดเดียวจริงๆหายไปไหนแล้ววะไวจริงๆนายเข้มสะบัดอย่างหัวเสียช่างแม่งเถอะลูกพี่มืดขนาดนี้หาไม่เจอแล้วรีบไปเถอะเดี๋ยวซวยเสียงรถกระบะสตาร์ทเครื่องแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงความเงียบและคนเหม็นเจ้าโชคดีค่อยๆโผล่หัวออกมาจากกอหญ้าขามันสั่นระริกมันรอดแล้วแต่มันมองไปรอบตัวมีแต่ความมืดป่าที่ไม่คุ้นเคยและกลิ่นแปลกปลอมมันไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนและทางกลับบ้านอยู่ที่ทิศใดมันเงยหน้ามองดวงดาวคืนนี้ไม่มีลุงออสไม่มีพี่กล้ามีแค่ตัวมันลำพังกับโลกกว้างที่น่ากลัวบรรยากาศที่บ้านลุงออสหดหู่ที่สุดในรอบ10 ปีลุงออสนั่งเหม่อมองคอกไม้ที่ว่างเปล่าข้าวเช้าในจานยังอยู่ครบไม่ได้ถูกแตะต้องแกพึมพำกับตัวเองซ้ำๆข้ามันแย่ดูแลใครไม่ได้สักอย่างความรู้สึกผิดกัดกินใจแกอีกครั้งเหมือนภาพซ้อนทับตอนที่เสียป้าสมรไปความเงียบเข้าปกคลุมจนหน้าใจหายลุงออสลุงจะมานั่งซึมแบบนี้ไม่ได้นะเสียงตะกอนของกล้าดังขึ้นทำลายความเงียบวันนี้เด็กชายตัวอ้วนไม่ได้มาตัวเปล่าแต่เขามาในชุดนักสำรวจเต็มยศสวมหมวกปีกกว้างสีเขียวม้าเสื้อกั๊กที่มีกระเป๋าเยอะๆซึ่งพุงพลุยๆดันจนกระดุมแทบปริและเป้ใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มบนหลังที่ดูเหมือนจะขนเสบียงมาทั้งตู้เย็นผมเตรียมพร้อมแล้วเป้ผมมีไฟฉายมีขนมมีหนังสติ๊กด้วยและผมไปสืบมาแล้วป้าสมศรีร้านชำบอกว่าเมื่อคืนเห็นรถกระบะสีเขียวเก่าๆขับออกไปทางถนนใหญ่ท้ายรถมีรอยบุบด้วยลุงออสเงยหน้ามองเด็กน้อยในชุดนักสำรวจด้วยสายตาเลื่อนลอยถนนใหญ่ป่านนี้มันคงไปไกลแล้วไอ้หนูเราตามไม่ทันล็อกปล่อยมันไปเถอะไม่ปล่อยกล้าตะโกนสวนทันควันขยับกระเป๋าแป้ให้กระชับโชคดีมันรอเราอยู่นะลุงบอกเองว่ามันเป็นเพื่อนลุงจะทิ้งเพื่อนเหรอครับคำว่าทิ้งเพื่อนเหมือนโดนทุบเข้ากลางใจลุงออสความอ่อนแอในแววตาค่อยๆเลือนหายไปแทนที่ด้วยประกายไฟแห่งความหวังใช่รอข้าเดี๋ยวลุงออสลุกขึ้นเดินหายเข้าไปในบ้านครู่หนึ่งก่อนจะกลับออกมาในลุคที่กล้าถึงกับอ้าปากค้างลุงออสสลัดคราบชายแก่เลี้ยงหมูทิ้งไปแกสวมเสื้อยีนแขนยาวตัวเก่งที่สีซีดจนขาวกางเกงขายาวเนื้อหนาและรองเท้าผ้าใบหุ้มข้อที่ดูทะมัดทะแมงพร้อมลุยทุกสถานการณ์ข้าพร้อมแล้วลุงออสพูดเสียงหนักแน่นลุงออสเดินตรงดิ่งไปที่โรงเก็บของหลังบ้านกระชากผ้าใบเก่าครึที่คลุมวัตถุขนาดใหญ่ออกเผยให้เห็นรถยนต์คันเก่าสีสนิมจับเคราะห์แต่มันเคยเป็นพาหนะคู่ใจที่พาแกบุกป่าฝ่าดงมานับไม่ถ้วน
ไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อนยาก วันนี้ขอแรงหน่อยวะ ลุงออดขึ้นคร่อม บิดกุญแจ แล้วสตาร์ทรถ แชะ แชะ เงียบ ติดสิวะ แกกัดฟันกระทืบ แชะ บรึมเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องควันขาวฉุยพุ่งออกมา ลุงออดหันมามองกล้า แววตาดุดันเหมือนเสือหนุ่ม ขึ้นมาเลยไอ้นักสำรวจ กล้ายิ้มกว้างจนตาหยีรถเครื่องคันเก่าพุ่งทะยานออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่ถนนใหญ่ ทิ้งความเศร้าไว้ข้างหลัง ภารกิจตามล่าและพาโชคดีกลับบ้าน เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไปเลย วันนี้แกสู้ไม่ถอยสลัดผ้าเข้ามาคว้าเสย็นตัวเก่งยังเท่บิดกุญแจกับรถคู่ใจ เสียงเครื่องดังลั่นทุ่ง เจ้ากล้าเด็กอ้วนพุงปลุยแก้มยุ้ยขาวชื่อว่าแบกเปใบโตโก้จริงๆนะพ่อหนุ่มนักสำรวจกระโดดซ้อนท้ายกอดเอวลุงแน่นจนพุ่งชนหลังไปเลยครับลุงเส้นทางข้างหน้าเราไม่หวัน โอ้เจ้าโชคดีเองไปอยู่ที่ไหนหมู่เพื่อนอยากแสนรู้เราพวกเราก่อนนะเพื่อนเกลอลุงออดมาแล้วเจ้ากล้าก็มาด้วยจะบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยก็จะไปรอหน่อยนะเจ้าหมูเราจะพากลับบ้านเรา ลมตีหน้าตึงๆต่อเสียงกลองรับอบตบเต็กทางจะครุกคราลุงบอกแค่ไหนก็ไม่สนหัวใจ3 ดวงผูกกันไว้ไม่ให้หลุดเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนสัญญาใจลูกผู้ชายและลูกผู้โชคดีจ๋าได้ยินไหม จับแน่นๆนะเว้ยไอ้อ้วน จะซิ่งแล้วนะ กลับบ้านเรานะ โชคดี กลับบ้านเรานะ เพื่อนรัก ความเงียบสงัดของป่าข้างทางช่างน่ากลัวกว่าความเงียบที่บ้านลุงออสเป็น100 เท่า เจ้าโชคดี หมูตัวน้อยที่เคยนอนอุ่นบนกองฟาง วันนี้ต้องมายืนขาสั่นอยู่กลางป่ารกทึบเพียงลำพัง ลมหนาวเยือกพัดผ่านขนเกรียนของมันจนขนลุกชัน ท้องฟ้ามืดมิดมีเพียงแสงดาวริบหรี่ที่พอมองเห็นทาง อูดหิวจัง หิวน้ำด้วย คอของมันแห้งหลังจากวิ่งหนีตายมาไกล มันเริ่มเดินโซซัดโซเซ จมูกฟุดฟิตดมหาความชื้น ทันใดนั้นภาพความทรงจำก็แวบเข้ามา ภาพลุงออสที่เคยสอนเจ้ากล้าขุดดินหาตาน้ำหลังบ้านจำไว้นะไอ้หนู ตรงไหนหญ้าเขียวๆตรงนั้นมีน้ำ เจ้าโชคดีก้มมองพื้นทันที มันเห็นกอหญ้ากลุ่มหนึ่งที่ดูชุ่มชื้นกว่าจุดอื่น ไม่รอช้า มันใช้จมูกแข็งแรงดุนดินขุดอย่างบ้าคลั่ง ลึกหมุดลงไป จนเจอแอ่งน้ำซึมเล็กๆ แม้จะขุ่นคลักไปด้วยโคลน แต่นาทีนี้มันคือน้ำทิพย์ มันรีบเลียกินอย่างกระหาย รอดตายไปเปราะหนึ่ง แต่ป่าแห่งนี้ไม่ได้ใจดีกับมันนัก แกรก แกรก เสียงฝีเท้าหนักๆเหยียบใบไม้แห้งดังขึ้นด้านหลัง เจ้าโชคดีชะงัก หูตั้งชัน ขนหลังลุกเกลียว สัญชาตญาณบอกว่า นักล่ากำลังมา เผยให้เห็นดวงตาสีเหลืองวาวโรดคู่หนึ่ง หมาป่าเจ้าถิ่น มันแยกเขี้ยวขาววับส่งเสียงคำราม เจ้าโชคดีตัวสั่นงันงก จะวิ่งหนีก็คงไม่ทัน ขาสั้นๆของมันสู้ฝีเท้าหมาป่าไม่ได้แน่ วินาทีเฉียดตายนั้น มันนึกถึงตอนที่เล่นซ่อนแอบกับกล้า และคำบ่นของลุงออส เอ็งนี่มันชอบลงไปคลุกโคลนจริงๆ สุกปรกมอมแมมจนข้าจำไม่ได้แล้วเนี่ย ใช่แล้ว โคลน เจ้าโชคดี ตัดสินใจทิ้งตัวลงกลิ้งในแอ่งโคลนที่มันเพิ่งขุดน้ำกิน กลิ้งไปมาจนโคลนพอกตัวหนาเตอะเพื่อกลบกลิ่นสาบหมู แล้วรีบมุดเข้าไปซ่อนตัวนิ่งสนิทอยู่ในพุ่มหนามที่รกทึบ กลั้นหายใจ ห้ามขยับ ห้ามร้อง เจ้าหมาป่าเดินย่าง3 ขุมเข้ามาตรงจุดที่มันเคยยืน จมูกฟุดฟิตดมหาเหยื่อ แต่มันได้กลิ่นแค่โคลนตม มันเดินวนเวียนอยู่หน้าพุ่มหนามจนเจ้าโชคดีแทบหยุดหายใจ สุดท้ายเจ้าหมาป่าก็สะบัดหน้าอย่างหงุดหงิดแล้ววิ่งจากไปหาเหยื่ออื่นแทน เจ้าโชคดีถอนหายใจเฮือกใหญ่ ขาที่เกร็งมานานอ่อนแรงจนสุดลงกับพื้น มันเงยหน้ามองดวงจันทร์ผ่านช่องใบไม้ น้ำตาเม็ดโตไหลออกมา อูด
ลุงจ๋าหนูคิดถึงลุงความกลัวเริ่มกัดกินใจอีกครั้งแต่มันก็บอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งมันสัญญาในใจกับลุงไว้แล้วว่าจะกลับไปคืนนั้นเจ้าหมูตัวน้อยนอนขดตัวหนาวสั่นอยู่ในพุ่มหนามโดยมีเพียงความทรงจำถึงอ้อมกอดอุ่นๆและเสียงบ่นของลุงออสเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเดียวที่ทำให้มันกล้าที่จะหลับตาลงเพื่อรอเช้าวันใหม่เสียงเครื่องยนต์รถจิ๊บโบราณดังกระหึ่มไปตามถนนสายเปลี่ยวมันคือรถจิ๊บที่สนิมเกระกรังขึ้นเต็มคันจนแทบมองไม่เห็นสีเดิมทั้งคันไกลเป็นสีน้ำตาลแดงของสนิมฝุ่นตลบอบอวนไล่หลังมาเป็นทางลุงออสกำพวงมาลัยแน่นสายตาจดจ้องไปข้างหน้าส่วนกล้าเด็กชายในชุดนักสำรวจพุงพลุยนั่งหัวสั่นหัวคลอนอยู่ที่เบาะข้างมือป้อมๆเกาะราวที่สนิมเครอะแน่นเพราะรถกระเด้งกระดอนลุงออสเบรกตรงนั้นมีรอยรถครับกล้าตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์นิ้วชี้ไปที่ไหล่ทางข้างหน้าลุงออสกระเหยียบเบรกจนตัวโก่งเอียดรถจิ๊บสีสนิมสะบัดเล็กน้อยก่อนจะจอดสนิทตรงจุดที่มีรอยรถลุงออสรีบเปิดประตูกระโดดลงจากรถหัวใจเต้นรัวแกเดินสำรวจรอยล้อแล้วสายตาของแกก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่พื้นโคลนข้างทางรอยเท้าลุงออสพึมพำเสียงสั่นเครือมันคือรอยเท้ากีบเล็กๆคู่หนึ่งรอยลึกและชัดเจนและรอยนั้นมุ่งหน้าหายเข้าไปในป่าหญ้ารกทึบข้างทางมันหนีลงตรงนี้จริงๆด้วยลุงโชคดีมันเก่งมากกล้ากระโดดลงจากรถวิ่งมาดูด้วยความดีใจพวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึกพอสมควรมันคือป่ารกๆที่ต้นไม้ขึ้นหนาทึบจนมองไม่เห็นทางข้างในความดีใจเมื่อครู่มอดลงทันทีป่ามันกว้างขนาดนี้เราจะไปหามันเจอได้ยังไงไอ้หนูเดี๋ยวก่อนลุงดูนี่สิจู่ๆกล้าก็ร้องลั่นเด็กอ้วนก้มลงไปใช้ไม้เขี่ยที่โคนต้นไม้ใหญ่ห่างออกไปไม่ไกลนะลุงมาดูเร็วลุงออสขมวดคิ้วดูอย่างงงๆสิ่งที่แกเห็นคือรอยขุดดินแต่มันไม่ใช่รอยขุดธรรมดามันเป็นรอยจมูกดุนดินเป็นหลุมตื้นๆสเปะสปะเป็นแหล่งน้ำเหมือนที่พวกเขาเคยทำด้วยกันภาพความทรงจำผุดขึ้นในหัวลุงออสทันทีมันยังอยู่ลุงออสเสียงสั่นแต่คราวนี้ด้วยความตื้นตันใจมันคงคิดถึงบ้านแกตบไหล่เด็กอ้วนดังป้าบป่าไวสมกับเป็นนักสำรวจจริงๆเว้ยไอ้หนูเอ็งพูดถูกเราจะทิ้งมันไม่ได้ไปเราจะลุยต่อกันเลยเสบียงเรามีพร้อมมากกล้าตะโกนลั่นลุยแสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงทุกทีป่าทึบเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่นลุงออสและเจ้ากล้าเดินลึกเข้ามาในป่าเกือบ2 ชั่วโมงแล้วเสียงลมหายใจหอบแหกๆลุงทับพักก่อนได้ไหมขาผมจะหลุดแล้วกล้าบ่นหลังพิงกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งพลางล้วงมือเข้าไปในเป้เพื่อควานหาถุงขนมอีกฟากหนึ่งของป่าที่ต้นไม้ใหญ่ในโพรงต้นไม้เจ้าโชคดีกำลังนอนขดตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวมันได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินใกล้เข้ามาหัวใจดวงน้อยเต้นรัวตุบๆสัญชาตญาณบอกให้มันซ่อนตัวให้เงียบที่สุดเพราะมันกลัวว่าจะเป็นพวกโจรใจร้ายที่ตามมาจับมันอีกโชคดีเอ็งอยู่แถวนี้ไหมเสียงตะโกนแหบพร่าของลุงออสดังขึ้นเจ้าโชคดีหูผึ่งทันทีเสียงนี้มันคุ้นหูเหลือเกินเสียงของลุงออสเหรอมันอยากจะร้องตอบแต่ความกลัวจากเหตุการณ์เมื่อคืนยังฝังใจมันลังเลไม่กล้าขยับตัวได้แต่ส่งเสียงในลำคอเบาๆอูดทางด้านกล้าเขาแกะถุงขนมดังกรอบแกรบ
เจ้าโชคดีจำเสียงนี้ได้แม่นยำยิ่งกว่าเสียงใดๆในโลก มันคือเสียงถุงขนมของพี่กล้า ความลังเลหายไปสิ้น มันรวบรวมความกล้า ตะเกียกตะกายลุกขึ้นจากโพรงรอกไม้ เตรียมจะโผล่หน้าออกไปหาเจ้าของเสียง จู่ๆเสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่นหวั่นไหวกลบเสียงร้องของมันจนมิด ตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องป่า ลุงออสเงยหน้ามองฟ้าด้วยความตกใจ แย่แล้วไอ้กล้า พายุเข้า รีบไปหาที่หลบฝนเร็ว ทางโน้นมีถ้ำอยู่ ครับลุง ไปเร็วครับ กล้ายัดถุงขนมใส่กระเป๋า แล้วรีบวิ่งตามลุงออสออกไปอย่างรวดเร็ว เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากที่ทั้งคู่วิ่งออกไป จมูกสีชมพูเปื้อนโคลนของเจ้าโชคดี ก็โผล่พ้นรากไม้ออกมา แต่มันสายไปเสียแล้ว เบื้องหน้าของมันคือความว่างเปล่า มีเพียงรอยรองเท้าของลุงออสและเศษถุงขนมที่กล้าทำตกไว้ปลิวว่อนไปตามลม เจ้าโชคดีมองแผ่นหลังของลุงออสและกล้าที่วิ่งห่างออกไปไกลจนลับสายตา มันพยายามจะวิ่งตามแต่ขาที่เจ็บและร่างกายที่อ่อนล้าทำให้มันก้าวไม่ออก เสียงร้องเรียกแผ่วเบาหายไปในสายลมและเสียงฟ้าร้อง เจ้าหมูน้อยยืนมองทางที่พวกเขาจากไปน้ำตาไหลพรากปนกับเม็ดฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมาสายฝนที่เคยโปรยปลายเมื่อครู่เปลี่ยนเป็นพายุฝนโหมกระหน่ำเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงปร้างกับเสียงน้ำป่าที่เริ่มไหลหลากลงมาจากภูเขาเจ้าโชคดีที่ยืนร้องไห้อยู่ตรงโคนต้นไม้ตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงน้ำป่าสีแดงขุ่นไหลทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็วมันพยายามตะเกียกตะกายหนีแต่น้ำเชี่ยวพัดเอาร่างอ้วนกลมของมันลอยละลิ้วไปตามกระแสอูดโชคดีร้องลั่นมันตะเกียกตะกายว่ายน้ำสุดชีวิตจนไปติดแงกอยู่บนโขดหินก้อนใหญ่กลางลำห้วยที่น้ำกำลังขึ้นสูงรอบด้านมันหนาวมันกลัวและน้ำก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะท่วมมันแล้วทางด้านลุงออสและกล้าที่วิ่งไปหลบฝนอยู่ในเพิงถ้ำเล็กๆไม่ไกลนักต่างก็นั่งมองสายฝนด้วยความกังวลฝนตกหนักขนาดนี้รอยเท้ามันคงหายหมดแล้วแน่ๆเลยลุงกล้าพูดเสียงอ่อยกอดแป้ใบใหญ่ไว้แน่นลุงออสถอนหายใจสายตาเหม่อมองออกไปที่ลำห้วยหน้าถ้ำทันใดนั้นแสงฟ้าแลบแปลบปราบสว่างวาบไปทั่วป่าทำให้แกเห็นอะไรบางอย่างที่โขดหินกลางน้ำหมูตัวหนึ่งเฮ้ยนั่นมันโชคดีลุงออสตะโกนลั่นใช่จริงๆด้วยโชคดีมันติดโขดหินอยู่แต่สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คิดระดับน้ำสูงขึ้นอย่างน่ากลัวและท่อนซุงขนาดใหญ่กำลังไหลตามน้ำมาถ้ามันชนโขดหินโชคดีไม่รอดแน่ไม่ได้การแล้วลุงออสหันขวับมาหากล้าแววตามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแกกระชากเชือกเส้นหนาออกมาจากแป้ของกล้าแล้วมัดปมที่เอวตัวเองอย่างรวดเร็วกล้าเอ็งหาที่ยึดให้มั่นแล้วจับปลายเชือกนี้ไว้ให้แน่นที่สุดเลยนะเข้าใจไหมลุงจะทำอะไรน้ำมันเชี่ยวมากนะลุงกล้าหน้าซีดร้องถามด้วยความตกใจข้าจะไปช่วยเพื่อนข้าลุงออดไม่รอช้าตูมความเย็นเฉียบของน้ำป่ากระแทกร่างชายแก่จนจุกลุงออดสำลักน้ำเล็กน้อยแต่แกกัดฟันว่ายทวนน้ำเข้าไปหาโขดหินแรงน้ำมหาศาลพยายามพัดแกไปแต่แกสู้แกนึกถึงหน้าเจ้าหมูที่รอกล้วยจากมือแกจะยอมแพ้ไม่ได้โชคดีลุงมาแล้วลุงออสตะโกนแข่งกับเสียงฟ้าผ่ามือหยาบกร้านเอื้อมออกไปสุดแขนเจ้าโชคดีเห็นลุงออสมันร้องรับด้วยความดีใจสุดขีดอูดมันพยายามยื่นขาหน้ามาหาจังหวะนั้นเองท่องซุงยักษ์ก็พุ่งเข้ามาใต้โขดหินจับมือลุงไว้ลุงออสพุ่งตัวเครื่องสุดท้ายคว้าขาหน้าของเจ้าโชคดีไว้ได้ทันควันแล้วกระชากร่างหมูอ้วนเข้ามาสู่อ้อมกอดก่อนที่ท่องซุงจะกระแทกโขดหินดังโครมจนแตกกระจายกล้าดึงเลยลุงออสตะโกนสุดเสียงกล้าที่รออยู่บนฝั่งกัดฟันแน่นเอาเชือกพันกับต้นไม้แล้วออกแรงดึงสุดชีวิตลุงสู้โชคดีสู้เด็กอ้วนดึงเชือกที่ผูกเอวลุงออสลากทั้งคนทั้งหมูฝ่ากระแสน้ำกลับเข้าหาฝั่งทีละนิด
จนในที่สุดร่างที่เปียกโชกของลุงออสที่กอดเจ้าโชคดีไว้แน่นก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนพื้นหญ้าได้อย่างปลอดภัยทั้ง3ชีวิตนอนแผ่ราอยู่บนพื้นท่ามกลางสายฝนที่เริ่มซาลงเสียงหอบหายใจดังประสานกันลุงออสค่อยๆลุกขึ้นนั่งมองหน้าเจ้าหมูที่กำลังสั่นเทาไอตัวแสบเอ็งทำข้าหัวใจจะวายเจ้าหมูเงยหน้ามองลุงน้ำตาหมูไหลพรากร้องเสียงสั่นลุงออสกอดมันตอบแน่นน้ำตาของลูกผู้ชายไหลปนกับน้ำฝนไม่เป็นไรแล้วลุงอยู่นี่แล้วเรากลับบ้านกันนะลุงออสอุ้มเจ้าโชคดีที่ตัวหนักอึ้งขึ้นไปวางบนเบาะหลังของรถจิ๊ปสีสนิมคันเก่งเสียงเครื่องยนต์ดังก้องป่าอีกครั้งพาพวกเขามุ่งหน้าออกจากป่าสู่ถนนใหญ่สู่ที่เรียกว่าบ้านบรรยากาศที่เคยเงียบเหงาตอนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะลุงออสกำลังง่วนอยู่กับการใช้สายยางฉีดน้ำล้างตัวให้เจ้าโชคดีคราบโคลนจากป่าถูกชำระล้างออกจนเผยให้เห็นผิวสีชมพูสะอาดสะอ้านอยู่นิ่งๆสิเว้ยเดี๋ยวก็ไม่หล่อหรอกลุงออสบ่นยิ้มส่วนกล้านั่งเช็ดผมอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในมือถือจานกล้วยน้ำว้าใบโตเสร็จยังครับลุงผมกับโชคดีหิวจนไส้กิ่วแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเอ้ากินฮ่าเจ้าโชคดีวิ่งปรูดไปที่จานกล้วยทันทีมันกินอย่างมุมมามแต่ดูมีความสุขที่สุดในโลกกล้าเองก็เคี้ยวตุ้ยไม่แพ้กันลุงออสนั่งมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่พองโตคืนนั้นทั้ง3ชีวิตนอนแผ่หราดูดาวด้วยกันที่ระเบียงหน้าบ้านลมพัดเย็นสบายลุงออสหลับตาลงอย่างสบายใจการผจญภัยครั้งนี้สอนให้แกรู้ว่าบ้านที่มีใครสักคนรอเรากลับไปและตราบใดที่มีเจ้าโชคดีและเจ้ากล้าอยู่บ้านหลังนี้ก็จะเป็นวิมานที่อบอุ่นที่สุดตลอดไป